กระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้บ้างนะคะกำลังมีการแชร์กันค่ะว่าการลวกช้อนส้อมตามศูนย์อาหารเนี่ยทำให้ได้เชื้อโรคเพิ่มไม่ลวกดีกว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ติดตามในช่วงก่อนแชร์กับคุณพีรพลอนุตตรโสดค่ะโรงอาหารหลายแห่งตั้งหม้อต้มน้ำไว้ให้ลวกช้อนส้อมเพื่อความสะอาดนะครับแต่ว่าหลายคนตกใจเมื่อได้รับแชร์ว่าการลวกช้อนส้อมไม่ช่วยฆ่าเชื้อโรคแถมจุ่มลงไปยังเสี่ยงได้เชื้อโรคเพิ่มชั่วเหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามหนึ่งในผู้ที่แชร์ว่าไม่ลวกช้อนจะดีกว่าจริงไหมครับจริงครับการลวกช้อนเนี่ยตามความคิดของเราคิดว่าช้อนน่าจะสะอาดขึ้นใช่ไหมครับแต่จากงานวิจัยเนี่ยปรากฏว่ากลับได้เชื้อเพิ่มมากขึ้นครับส่วนตัวนะครับผมไม่ลวกดีกว่าเพราะจะได้เชื้อเพิ่มขึ้นงานวิจัยที่ว่านี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามจากผู้วิจัยตัวจริงซึ่งเก็บตัวอย่างจากช้อนส้อมในเงื่อนไขต่างๆไปเพาะเชื้อและได้ผลการทดลองว่าอุณหภูมิของน้ำมากกว่า60องศาขึ้นไปอะค่ะจำนวนเชื้อแบคทีเรียจะลดลงยิ่งมีการจุ่มนานเท่าไหร่เชื้อก็ยิ่งลดจำนวนลงมากขนาดนะคะแต่หากน้ำนั้นใช้นานแล้วผลที่ได้จะกลับตาลปัดเลยครับก็คือใช้น้ำเดิมแต่ว่ามีการเติมน้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำการเพาะเชื้อจากน้ำก็พบว่าเชื้อมันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆอะค่ะถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะสูงแต่ก็ยังมีจำนวนเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่เราเจอว่าการจุ่มลวกเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยนะคะในกรณีที่น้ำนั้นน่ะมันไม่สะอาดคือใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแต่ถ้าน้ำนั้นเป็นน้ำสะอาดแล้วก็อุณหภูมิสูงมากพอเนี่ยมันก็ช่วยได้ด้านนักโภชนาการเชื่อว่าการลวกดีกว่าแต่น้ำต้องร้อนสะอาดและลวกนานพอลวกน่าจะดีกว่าคือไล่สิ่งสกปรกแล้วก็ฆ่าเชื้อได้บางส่วนแต่ต้องสังเกตก่อนถ้าไม่ร้อนอย่าลวกดีกว่าต้องสังเกตความสะอาดของน้ำด้วยก็จะต้องลวกนานพอสมควรเลยดังนั้นนอกจากเปลี่ยนน้ำบ่อยอุปกรณ์ต้มน้ำจะต้องร้อนเสมอซึ่งงานนี้หม้อหุงข้าวสอบตกหม้อหุงข้าวเนี่ยมันเดือดเฉพาะตอนที่เรากดให้เดือดน้ำเดือดแล้วอุณหภูมิมันจะลดลงมันไม่สูงพอที่จะฆ่าเชื้อโรคได้น้ำจากหม้อหุงข้าวที่ Thailand Only ที่เราประยุกต์เองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ถึง65องศานั่นหมายความว่ามันฆ่าเชื้อไม่ได้เลยไออุณหภูมิช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เชื้อบางชนิดเนี่ยมันเจริญเติบโตดีเพราะฉะนั้นจะใช้หม้อหุงข้าวดีไหมค่อนข้างจะไม่แนะนำลวกช้อนหรือไม่ยังเห็นต่างแต่ที่พูดตรงกันคือต้องแก้ที่ต้นเหตุโดยล้างให้สะอาดแบบนี้ครับกวาดเศษอาหารทิ้งแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าจากนั้นขั้นตอนที่1การล้างด้วยน้ำยาล้างจานขั้นตอนที่2ล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย2ครั้งขั้นตอนที่3การฆ่าเชื้อโรคอาจจะจุ่มน้ำร้อนหรือว่าแช่คลอรีนตากแดดแห้งแดดก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้สรุปแล้วที่แชร์กันว่าไม่ลวกช้อนดีกว่านี่เป็นยังไงครับเรื่องนี้ชัวร์ครับแชร์ได้ผมยืนยันข้อความนี้มีส่วนถูกแต่การลวกช้อนก็ยังดีกว่าไม่ลวกถ้าน้ำสะอาดร้อนจัดและใช้เวลาในการลวกนานพอจากงานวิจัยนะคะถ้าน้ำสะอาดแล้วก็ใช้ระยะเวลานานพอลวกก็ดีกว่าไม่ลวกค่ะถ้าคุณล้างดีจัดเก็บดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องลวกก็ได้บางทีการลวกมันก็ดีกว่าจริงๆบางทีอีกสถานการณ์หนึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นมันต้องแยกแยะให้ออกไม่ว่าจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรการรู้ข้อมูลจริงและใช้วิจารณญาณเป็นเรื่องที่สำคัญครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับเข้าไปที่เพื่อนๆแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์